ดาเยาเซโยยาระบูสวัสดีค่ะมาได้จ้ามากินข้าวเที่ยง น้ำขันได้จ้าอันนี้นะคะวันนี้กินเนื้อย่างนะคะกุ้งย่างอันนี้เป็นถั่วเน่านะคะกินเพื่อสุขภาพค่ะถั่วเน่าผสมมายองมัสตาร์ดมัสตาร์ดมัสตาร์ดแล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะกินเพื่อสุขภาพนะคะแต่บ้านเราก็มีนะคะถั่วเน่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะแซ่บๆอยู่อร่อยไปเดี๋ยวเราปะมาที่อันนี้ข้าวโพดใส่เนยนะคะไม่ใช่ใส่ชีสนะคะมีจาราชีสอุกุซุหมกปังเช่นเคยนะคะอันนี้มาตาโร่เดี๋ยวเขาเลยเสร็จใส่กุ้งอบเนยด้วยนะคะมือเริ่มหายแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ทำอาหารให้เป็นแบบดูโอ้ชีสเรามาดิอันนี้พ่อกลัวทำไม่ทานนะคะนี่มันเชื่อป่ะไม่เหมือนเชื่อบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีเราก็จะสไตล์เกาหลีนะคะจะมีจิ้มซอสอย่างนี้นะคะบรอกโคลีวันนี้ข้างนอกฝนตกลมแรงมากเลยค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะกุ้งก็จิ้มซอสนี่นะคะเปรี้ยวๆแซ่บๆนะคะซีฟู้ดก็มีนะคะ새우 정말 맛있어. 새우. 이거 랍스타처럼데. 고기 빨리 먹어. 오래 있으면. 여기? 응? 와, 맛있다. 뭐가 제일 맛있어? 뜨거. 어우, 뜨거. 제일 큰 거. 맛있다. 맛있다. 맛있죠? 싸다. 쑥도. กุ้งอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ถูกด้วยค่ะ ถูกด้วยเดี๋ยวโอเคใหญ่มาก มาด้วยจ้าอร่อยกินน้ำกัน กระเทียมน้ำมันงานะคะกระเทียมผัดน้ำมันผสมน้ำมันงาถ้าทำมามูเซ่เกะ
되나? 여기 안 돼. 오빠 그냥 아니야. 너무 많아. 안 먹어. 마스터 이마트 샀던 거랑 똑같아? 똑같아. 이거는 껍데기 빼니까. 그죠? 엄마 먹어. 여기 있어. 아르헨티나 홍새우. 아닌지. 응. 진짜 맛있는데? 소금땀이랑 먹어. 맛있어. 이거 홍새우 버터구이. Bỏ mày có lăng rừng xẹp. 어? Có. 배불르다. คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะยอรบูนอันยองฮิเคเซโยบ๊ายบายท้าเมตตาพายโย